วัสดี FC ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับภูผาพาทัวร์นะครับวันนี้ก็ยังอยู่ที่ทะเลนะครับพี่น้องพอดีว่างๆครับผมก็เลยเดินมาถ่ายทะเลให้ดูนะครับผมมันเห็นว่ามันวิวสวยดีนะครับผมบรรยากาศก็แจ่มใสนะครับพี่น้องครับเนี่ยฮะทะเลที่หาดแสงจันทร์นะครับผมอันนี้ก็ยังเช้าๆอยู่นะครับผมยังไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันนะครับผมก็เลยอยากจะเดินมาถ่ายเล่นๆนะครับผมเนี่ยฮะบรรยากาศสวยงามมากครับพี่น้องครับผมทะเลที่หาดแสงจันทร์นะครับผมวันนี้ก็ดีครับวันนี้ว่างๆครับผมยามว่างๆก็อยากจะมาเดินเล่นเที่ยวทะเลกันนะครับผมสวยมากครับพี่น้องครับทะเลสวยมากๆเลยครับผมเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูรอบๆครับผมว่ามีตรงไหนที่น่าสนใจบ้างครับผมไปเลยครับเอาละครับพี่น้องครับนี่ครับฝั่งนี้ก็เกาะก็จะใหญ่กว่าฝั่งที่แล้วมากเลยครับพี่น้องครับเพราะฝั่งนี้น่าจะคลื่นจะแรงกว่าครับเนี่ยฮะขวดหินใหญ่มากครับพี่น้องเหมาะที่ในการมาถ่ายรูปนะครับผมนะฮะแต่ก็ระวังนิดนึงนะครับพี่น้องเวลาเดินตามขวดหินนะครับผมมันไม่เรียบนะครับผมแล้วก็จะมีพวกทรายนะครับที่มันติดมาจากขาเราเนี่ยครับผมมาสะสมไว้มันก็จะทำให้เราลื่นได้นะครับผมเมื่อวานนี้ผมก็ลื่นไปครั้งหนึ่งครับผมเกือบล้มนะครับผมนี่ครับผมน้องให้ชมครับผมทะเลสวยมากครับบรรยากาศดีครับพี่น้องครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณที่เกือบ10 โมงเช้านะครับพี่น้องลื่นเนี่ยฮะต้องเดินระวังนะครับพี่น้องถ้ามาเที่ยวก็ควรจะระวังนิดนึงครับผมโอ้ยสวยจริงๆครับพี่น้องฝั่งนู้นก็จะมีพวกเขามาตกปลากันนะครับผมมีคนในพื้นที่นะครับผมหรือว่าคนที่ทำงานอยู่แถวนี้นะครับผมแถวนี้ก็จะมีอุตสาหกรรมนะครับมัตตพุทธอยู่นะครับผมคนต่างจังหวัดเยอะมากครับพี่น้องอยู่ที่นี่ก็มีคนที่จังหวัดผมก็อยู่เยอะเหมือนกันครับผมยามว่างๆหรือว่าวันหยุดเนี่ยครับเขาก็จะพากันมานั่งตกปลาแล้วก็มานั่งปิกนิกกันนะครับพี่น้องเนี่ยฮะเหมาะมากครับพี่น้องกับการปิกนิกเอาลูกเอาหลานมาได้ทั้งครอบครัวครับพี่น้องครับผมเล่นน้ำก็ได้นะครับมาเล่นน้ำก็ได้นะฮะแล้วก็มานั่งจิบครับพี่น้องจิบคลายเครียดครับนี่ครับผมนะฮะก็จะเป็นบรรยากาศที่ดีครับแดดไม่เปรี้ยงเท่าไหร่พี่น้องครับเนี่ยฮะเขาก็กำลังเดินเรือไปทำงานนะครับผมงานของเขาก็คือการประมงนะครับพี่น้องนะฮะก็จะลงทะเลไปหาปูหาปลานะครับผมนู่นนะครับตรงนู้นก็จะมีเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนิดนึงครับนะฮะก็จะมีเขากำลังหาปลาอยู่นะครับผมนี่ครับพี่น้องกำลังหาปลาอยู่นะครับโอเคครับพี่น้องน้ำใสมากครับผมอยากลงไปจังเลยครับพี่น้องแต่ดูอาจจะลื่นนะผมว่ามีขี้ตะไคร้อยู่เยอะมากเลยครับพี่น้องครับผมเนี่ยดูรอบๆนี่ครับมันจะใหญ่กว่าฝั่งนู้นนะครับผมก็ฝั่งนู้นจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ
หินก็ไม่ค่อยใหญ่หินเล็กครับแต่ที่นี่ก็จะมีหินใหญ่อยู่เยอะพอสมควรครับผมนะฮะบรรยากาศน่าเล่นน้ำใสปิ้งเลยครับพี่น้องใสมากๆครับอย่างผมเนี่ยผมจะอดใจไม่ไหวแล้วครับเพิ่งว่าจะลงไปเล่นสักหน่อยนะฮะพอดียังทำงานอยู่นะครับยังไม่ได้ถึงเวลาเลิกงานก็เลย ยังไม่อยากจะเปียกน้ำเท่าไหร่ครับผมแต่ตอนเย็นก็ต้องเดินทางกลับกรุงเทพแล้วครับผมก็เลยคิดว่าอ่ะมีเวลาอยู่ก็มาถ่ายเพิ่มแซมให้ได้ดูกันอีกเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยไปแค่เกาะเล็กๆครับผมยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับผมพอดีขับรถผ่านมาก็เห็นว่าฝั่งเนี้ยสวยกว่าครับผมน่าเล่นน้ำมากกว่าครับผมน้ำจะใสแล้วก็ขวดหินก็จะใหญ่กว่าเวลาเดินก็จะสบายกว่าครับผมจะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมจะลงไปให้ดูนะครับมาเด้อพี่น้องเล่นน้ำทะเลกันครับผมโอ้ยเปียกดากค่อยนี่นะครับพี่น้องโอ้โหแต่มันจะลื่นนะครับตรงนี้มันจะมีขี้ตะไคร้นะครับไม่ควรที่จะลงนะครับผมตอนนี้ผมขึ้นไม่ได้แล้วครับ ลงแล้วก็ขึ้นไม่ได้ครับพี่น้องนี่ครับเดินเลาะตลิ่งเล่นครับอากาศดีครับโอ้อยากจะอยู่นานๆจังเลยครับเมื่อวานนี่ลืมมาถ่ายให้ดูช่วงตอนกลางคืนนะครับผมเพราะว่าตอนคืนก็จะมีนักท่องเที่ยวหรือว่าคนแถวนี้นะครับที่เขาว่างจากการเลิกงานแล้วเขาก็จะมานั่งเล่นกันอยู่แถวริมหาดเนี่ยครับผมเยอะมากครับเสียดายครับผมไม่ได้มาถ่ายให้เห็นครับผมเดี๋ยวเราจะเดินไปดูฝั่งนู้นอีกทีครับผมไปเนี่ยครับพี่น้องมันก็จะเดินลำบากนิดนึงครับเพราะว่ากรวดหินมันใหญ่ครับผมแล้วก็มันก็ไม่เสมอกันครับเนี่ยครับมันจะมีเป็นรูอยู่นะครับผมเวลาเดินก็ระวังนิดนึงครับผมเดี๋ยวจะจมเข้าไปในรูครับผมมันค่อนข้างจะลำบากนิดนึงครับแต่ก็สวยดีครับบ้านเราไม่มีนะฮะเวลาผ่านไปผ่านมาหรือว่าได้ผ่านมาแถวนี้ผมก็จะมาถ่ายให้ชมแบบนี้แหละครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับผมให้ช่องภูผาพาทัวร์ด้วยนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูบรรยากาศด้านโน้นกันครับผมเวลามันเดินถ่ายไปด้วยแล้วก็มันจะเหมือนจะตกรูครับพี่น้องนะครับโอเคครับพอดีเจอพี่เขานั่งตกปลานะพี่นะฮะไม่ทราบว่าพี่เขาตกปลาอะไรกันครับพี่ตกปลาอะไรครับพี่เก๋าหินครับอะไรฮะเก๋าหินครับเก๋าหินตัวใหญ่ไหมพี่ไม่ครับอ๋อตกเอาเหยื่ออะไรตกครับเอาเหยื่อกุ้งครับผมอ๋อกุ้งนะฮะวันหลังเดี๋ยวมาเดี๋ยวเอามาเดี๋ยวติดเบ็ดมาด้วยดีกว่าครับตอนเช้าเขาก็จะตกหมึกกันแถวนี้ตกหมึกด้วยฮะตอนเช้ามีการตกหมึกนะฮะแต่ถ้าสายๆมันจะไม่กินเหรอฮะยังไงฮะไม่ครับไม่เข้าครับอ๋อที่ผมก็ลองไม่เข้านะฮะเข้าเช้าตอนช่วงเย็นๆนิดหน่อยอ๋อครับผมนะฮะพี่น้องครับใครที่เป็นคอตกปลานะครับผมมาได้เลยครับพี่น้องตอนเช้านะครับตกปลาหมึกครับผมพอสายๆหน่อยก็มาตกเก๋าหินกันนะครับผมเก๋าหิน
ไม่ใช่เกาหินนะครับปลาเก๋าหินนะครับผมนะครับพี่น้องนี่ฮะจะพาเดินมาดูอีกฝั่งนึงนี่โอ้บรรยากาศดีมากๆเลยครับสุดยอดไปเลยครับพี่น้องเอ้ยมีความสุขอะไรขนาดนี้ได้มาเจอวิวสวยๆบรรยากาศดีๆนะครับพี่น้องผมก็ว่าผมก็มีวาสนาอีกด้านหนึ่งนะครับพี่น้องได้ทั้งทำงานด้วยแล้วก็ได้เที่ยวด้วยครับผมไปเกือบทุกจังหวัดเลยครับผมยกเว้น3ชายแดนภาคใต้นะครับพี่น้องครับไม่ไปนะครับเพราะว่ามันเสี่ยงครับพี่น้องทางบริษัทเขาไม่อนุมัติให้พนักงานไปนะครับก็เลยอดนะครับพี่น้องอดไปเที่ยวที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับผมนะฮะก็มียะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับผมนะฮะที่เขาไม่ให้ไปนะครับผมนอกนั้นไปทุกจังหวัดเลยครับผมนะฮะถ้าใครสนใจอยากรู้ว่าที่จังหวัดนั้นน่ะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนบ้างก็อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับผมแล้วท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจังหวัดดีๆที่มีที่น่าสนใจที่ท่องเที่ยวก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามนะพี่น้องครับผมเจอสิ่งอันตรายแล้วครับพี่น้องขนเม่นครับพี่น้องโอ้โหเกือบนะครับเกือบทิ่มขาผมแล้วเดี๋ยวเราต้องถอยกันครับผมเจอขนเม่นครับเม่นนะฮะเม่นทะเลอะไรเนี่ยครับผมที่เขาบอกว่าเวลาตำแล้วต้องเอาไฟนี่ลนหรือเปล่าครับมันถึงจะหายปวดครับผมนะครับสิ่งที่สวยงามก็จะมักแฝงไว้ด้วยพยานอันตรายนั่นเองครับพี่น้องครับก็เวลามาเที่ยวก็ควรจะระมัดระวังกันนิดนึงครับผมนะฮะโอเคครับนี่ก็เราก็ถ่ายวิวสวยๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมนะฮะนี่แหละครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับอันไหนที่ผมมาแล้วผมเห็นว่ามันสวยว่าวิวสวยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากจะให้พี่น้องท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นเหมือนกันนะครับได้เห็นเหมือนผมถึงเราจะไม่ได้มาอย่างน้อยเราก็ได้มีคนมาเผยแพร่ภาพสวยๆให้เราได้ชมนะครับผมถึงอาจจะไม่ดีเด่นเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ทำด้วยใจครับผมนะฮะและความสวยงามของธรรมชาตินะครับทุกๆจังหวัดนะครับผมนี่แหละครับสิ่งที่ผมอยากจะทำ YouTube นะครับผมเพราะว่าบางทีเราเก็บไว้คนเดียวนะฮะมันก็ไม่ได้เผยแพร่ไปที่อื่นนะครับหรือว่าบางคนที่เขาไม่มีโอกาสที่จะได้มาเที่ยวเลยนะครับผมเพราะว่าอย่างว่านะครับทุกคนต้องมีภาระมีหน้าที่การงานบางทีก็ไม่สะดวกที่จะเดินทางนะครับผมนี่นะครับผมก็เลยอยากจะมาเผยแพร่หรือว่านำเสนอให้กับทุกท่านนะครับที่ชอบในธรรมชาติสถานที่ท่องเที่ยวถึงเราจะไม่ได้มาแต่เราก็ยังได้เห็นนะฮะกับธรรมชาติที่สวยๆนะครับผมนะฮะเอาละครับเอาละครับพี่น้องเราก็เดินมาเจอที่เขาตกปลาแล้วครับวันนี้จะมาดูว่าที่เขาตกปลาอะไรกันนะครับผมนะครับเขาใช้เหยื่อกุ้งนะครับพี่น้องอันนี้เขาเรียกปลาอะไรพี่ปลาแดงครับปลาแดงนะฮะใช้เหยื่อกุ้งนะครับผมตกโอ้โหที่โควิดนะครับเดี๋ยวต้องถอยไกลนิดนึงคันเป็ดยาวครับ เดี๋ยวจะหวดหนาวครับน้องเดี๋ยวเรามาชมดูครับผมลมจะแรงนิดนึงนะครับเอาละครับพี่น้องลุ้นกันครับโอ้พลาดครับดอกนี้พลาดครับเดี๋ยวเราดูดอกต่อไปครับนี่เราต้องเสียงเบาๆนะครับพี่น้อง
เอาแล้วครับพี่น้องเอาแล้วครับพี่น้องมาดูกันครับมาชมกันครับนะฮะแต้มที่2มาแล้วพี่น้องครับหลุดครับพี่น้องหลุดมีแต่หลุดนะครับยอดเยี่ยมมากครับพี่น้องมาแล้วครับแต้มที่2นะครับผมนี่ครับดินกระเดวเลยครับผมครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านนู้นกันดีกว่าครับผมเอาละครับพี่น้องนี่ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วครับครับวิวสวยๆครับพี่น้องอย่าอิจฉาผมเด้อครับ เพราะว่าผมก็ถ้าสะดวกตรงไหนที่มันสวยๆผมก็จะถ่ายให้มาดูเยอะๆนะครับผมบางที่อาจจะไปไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไกลเกินที่เราออกนอกสถานที่นะครับผมมันก็ไปถ่ายให้ดูไม่ได้นะครับอันไหนที่ผมจุดไหนที่ผมอยู่ใกล้ๆเห็นแล้วมันสวยผมก็จะถ่ายมาให้ดูนะครับเพราะว่ามันก็พูดยากนะครับพี่น้องอยากจะไปทั้งวันนะครับผมแต่มันไม่ได้มาทำถ่ายวิดีโออย่างเดียวครับผมก็ต้องมาทำงานนะครับผมก็ออกนอกเส้นทางเยอะไม่ได้นะครับผมทางบริษัทเขาก็จะว่าเอานะครับเราก็ได้แค่จุดไหนที่มันสวยที่บางที่ก็อาจจะไม่มีใครลงใน Facebook ลงในอะไรเงี้ยครับผมก็จะเก็บบรรยากาศจุดนั้นนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้เจาะจงสถานที่ดังๆหรือว่าอะไรมากมายนะครับเพราะว่าบางที่มันก็สวยแต่ไม่มีคนเห็นนะครับผมก็เลยอยากจะให้พี่น้องนะครับผมได้เห็นน้ำกันนะครับผมนะฮะท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับผมให้กับช่องภูผาพาทัวร์น้ำเด้อครับพี่น้องจะเอาบรรยากาศทะเลสวยๆงามๆมาฝากกันครับนะฮะบองปูนตุกๆเนี่ยพังเด้อบาทเด้อจุยกดไลค์กดแชร์เจ็ดขมาท้องบาทนะฮะอันนี้บัตรก็ต้องส่งขอว่าสวัสดีครับ